ความรักได้ไหมพร้อมหมดทั้งใจมอบให้เธอเรียกต่อความรักได้ไหมพร้อมหมดทั้งใจยกให้เธอหันไปมองเมื่อไรก็เจอเพราะว่าเธอนั้นคือคำตอบและคำว่ารักจะไม่ยกให้ใครเรียกต่อความรักได้ไหมพร้อมหมดทั้งใจมอบให้เธอเรียกต่อความรักได้ไหมพร้อมหมดทั้งใจยกให้เธอหันไปมองเมื่อไรก็เจอเพราะว่าเธอนั้นคือคำตอบและคำว่ารักจะไม่ยกให้ใครนอกจากเธอ จริงๆแล้วความรักในวัยรุ่นมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็มีความหลากหลายมากมายนะครับแล้วในความพิเศษของดร.มายเนี่ยคือการเอานิยาย2 เล่มมารวมกันจะมีตัวละครหลักทั้งหมด4 ตัวที่มีความเกี่ยวพันกันก็เราเอาทั้ง2 เล่มมารวมกันมันก็จะมีความยิ่งใหญ่มากขึ้นอลังการมากขึ้นมีเรื่องราวความหลากหลายรสชาติของความรักที่แตกต่างกันมากขึ้นก็จะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็มีการเติมตัวละครนะคะเพื่ออยากจะนำเสนอรูปแบบความรักหลายๆแบบให้กับคุณผู้ชมเพราะจริงๆชีวิตวัยรุ่นเนี่ยถ้าเรานึกกันไปถึงชีวิตวัยรุ่นเป็นชีวิตที่มันสนุกสนานคือจะว่ามันโลดโผนนะมันมีสีสันมันสนุกสนานเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันเกือบทั้งหมดอะไรเงี้ยเราก็มีการเพิ่มอีก2 คู่เพื่อเห็นมุมมองของความรักที่แตกต่างออกไปจากคู่หลักทั้ง2 คู่ครับครับผมสวัสดีครับผมหลงลีนะครับหลงซื่อลีครับรับบทเป็นพี่นายวิศวะครับเป็นอีกความฝันหนึ่งของหลงในวงการซีรีส์วายเลยว่าซีรีส์วายเนี่ยกับบทวิศวะมันน่าจะ back to basic ใครๆก็อยากเป็นแบบวิศวะในซีรีส์วายมันต้องหล่อมันต้องเท่มากแน่ๆแล้วสวัสดีครับชื่อนายชัยพัฒน์จำปาสินชื่อเล่นชื่ออาร์มครับผมรับบทเป็นไมค์ครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าตัวผมเองไม่ได้รู้เกี่ยวกับทางด้านการแพทย์เลยก็ตอนแรกก็แอบตกใจว่าจะได้เล่นเป็นนักศึกษาแพทย์หรอมันจะต้องเตรียมตัวอะไรเกี่ยวกับคุณหมอบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราตื่นเต้นสวัสดีครับผมม่อนเตชินนะครับรับบทเป็นเปิ้ลนะครับในดร.สมายหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมครับตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเราไม่ได้เรียนวิทย์วะด้วยแต่ว่าคุณพ่อของผมเรียนวิศวะก็มีความชอบในตั้งแต่ตอนที่ผมเรียนมัธยมผมอยากเรียนไปทางสายด้านวิศวะมาก่อนแต่ว่าก็ไปเรียนสหะเรื่องที่มันตลกก็คือว่าผมชอบไปยืมเสื้อเพื่อนที่เป็นอาชีวะมาใส่เวลาเลิกเรียนมันรู้สึกเท่ดีแล้วพอเราได้รับบทเป็นเปิ้ลแล้วพอเรามาใส่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ได้นี่หว่า สวัสดีครับผมภักวรายุครับรับบทเป็นหมอกันครับขอบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับบทนี้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วตัวผมเองจบวิศวะมาครับก็มีความที่จะต้องศึกษาหาข้อมูลว่าเฮ้ยความเป็นหมอต้องเป็นยังไงความแบบว่าเขาต้องเนียบขนาดไหนนะครับแล้วก็ความแตกต่างระหว่างหมอกับวิศวะความเป็นตัวเราต่างกันยังไงก็ดีใจมากที่ได้รับบทเป็นหมอกันครับครับสวัสดีครับท็อปนะครับสุเมธีเมตตาวรคุณครับผมรับบทเป็นตั้มครับรู้สึกว่าแบบคนที่เรียนวิศวะอย่างผมเนี่ยต้องมาแสดงเป็นแพทย์แต่ก็รู้สึกว่าสนุกครับท้าทายดีสวัสดีครับคริสมอนธนวัฒน์นะครับรับบทเป็นต้นกล้าครับส่วนตัวผมรู้สึกแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าปกติผมก็ไม่ได้เรียนนักศึกษาแพทย์หรือว่าเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่แล้วครับผมการรับบทนี้ก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าไม่เคยได้แบบอยู่ในสภาพแบบที่เป็นนักศึกษาแพทย์จริงๆแล้วต้องบอกว่าในยุคนี้ซีรีส์ BL ค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราคิดถึงบรรยากาศเมื่อก่อนของความเป็น BL เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากกลับสู่เบสิกของ BL มันเป็นเรื่องราวของความรักมิตรภาพระหว่างเพื่อนพี่น้องและคนในสังคมนั้นๆซึ่งเป็นความรักที่บริสุทธิ์ในช่วงเวลานั้นทำให้คนคิดถึงแล้วก็อยากย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่คุณเคยผ่านมาในอดีตเลยเป็นที่มาที่เราไปเสาะหานิยายนะคะซึ่งก็เลยไปเจอเรื่องกาวแอนเกียร์กับ Extern แล้ว2เรื่องนี้ก็เป็น2เรื่องที่หลายๆคนรอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้ทำเป็นซีรีส์ถ้าได้ทำเป็นซีรีส์แล้วนักแสดงจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเคยมีการถูกทาบทามว่าจะทำซีรีส์มาแล้วประมาณครั้งหรือ2 ครั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วมันก็ยังไม่เกิดขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอ่านแล้วชอบใช่เราอยากสารฝันของแฟนนิยายที่เขาเคยอ่านนิยายมาแล้วก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุด
ค่ะ เล่าเรื่องในแบบที่เป็นเราเป็นคาแรคเตอร์เรา ก็ค่อนข้างมากเลยครับ ก็ไนท์เขาก็จะเป็นคนที่ไม่ว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยเขาจะจัดการปัญหาในหัวของเขาเองเรื่องที่จะไม่พูด แต่ว่าของผมอะไรที่มันพูดได้ผมก็จะพูด แต่ว่าบางเรื่องที่มันไม่พูดดีกว่าผมก็ไม่อยากพูดเหมือนไนท์นั่นแหละ แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขเราก็ต้องเป็นตัวบิวให้ทุกคนแบบมีความสุขถ้าอยู่ในมูดเศร้าเราก็ไม่ได้ใจเงียบตลอดเราก็ไม่ได้จะขืมตลอดอย่างเงี้ยครับ คือถามว่าผมแตกต่างจากไมค์ไหมก็แตกต่างนะ เพราะว่าไมค์จะเป็นคนที่ดื้อเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างกวนประสาทจะกวนเพื่อน แต่ว่าเป็นคนกวนที่มีแบบไม่ด่าคนอย่างเช่นเราจะแกล้งไอ้ตั้มหรือต้นกล้าอย่างเงี้ยเราก็จะใช้คำพูดหลอกด่ามันแทน ซึ่งตัวจริงผมเป็นคนที่แบบดื้อเลย ความแตกต่างระหว่างม่อนกับเปอร์หนึ่งเลยคือเปอร์เขาเป็นคนมีความโรแมนติกมากกว่าเปอร์เขาเป็นคนแข็งนอกแต่ว่านุ่มในแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนขี้เล่นแต่เปอร์เขาจะมีความจริงจังจริงใจแต่ว่าเวลาไหนที่เขารู้สึกว่าอยู่กับคนเนี่ยแล้วเขารู้สึกสบายใจผมก็รู้สึกเขามีความเหมือนผมนะ ผมว่าความแตกต่างที่เห็นได้ชัดน่าจะเป็นเรื่องอารมณ์ครับหรือว่าการเก็บความรู้สึกของหมอกันครับคือหมอกันจะเป็นคนที่รู้สึกอะไรเขาจะเก็บไว้ข้างในครับไม่กล้าพูดออกไปก็อาจจะใช้ความเป็นเขาเนี่ยแหละที่จะข่มอารมณ์เอาไว้ครับแต่ว่าถ้าเป็นพักก็คงพูดออกไปเลยแซวเลยเล่นด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอะไรก็คงพูดไปเลยเขินก็คงบอกว่าเขินนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความแตกต่างกันอยู่ครับ ตัวบทเนี่ยไม่แตกต่างกันมากครับรู้สึกว่าปรับตัวกันได้แบบง่ายเลย ต้นกล้าก็คือเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองรักเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ตัวผมเองเป็นคนที่แบบว่าขี้อายขี้เขินไม่ได้แบบมั่นใจหรือว่าแบบกล้าแสดงออกอะไรเยอะครับ มันหลากหลายไปหมดเอาจริงต้องบอกว่ามันเป็นความรักของทั้ง4คู่นะคู่หลักก่อนทั้ง2คู่เนี่ยก็เป็นคู่ที่เขามีมุมมองความรักที่แตกต่างกันคู่แรกเนี่ยจะเป็นความรักที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนานนานจนที่คนดูอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ว่าเขาผูกพันกันมานานขนาดไหนแล้วก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักในอุดมคติของหลายๆคนที่อยากจะมีความรักแบบนี้ส่วนอีกคู่เนี่ยก็จะเป็นความรักที่มันหวือหวามากมันเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนแต่จริงๆแล้วมันมีบางอย่างที่สารสัมพันธ์ให้เขาทั้งคู่รักกันโดยที่แบบไม่รู้ตัวว่าเขารักกันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวความรักของเพื่อนที่บางครั้งผมว่าต้องมีบางคนที่เคยแอบรักเพื่อนกันบ้างละเขาก็เป็นตัวอย่างของการแอบรักเพื่อนในอีกรูปแบบหนึ่งคู่ที่4ก็คล้ายกันเธอเจ็บฉันก็เจ็บมันก็คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นผมว่าทั้ง4คู่เป็นตัวแทนของความรักที่ค่อนข้างจะหลากหลายมิติหลากหลายมุมมองมากๆครับกูจะทำร้ายมายไม่พออีกวะ ยากมากๆเลยก็ไม่ยากที่เราจะเล่นยังไงไม่ให้เหมือนวิศวะในความคิดของคนที่แบบว่าวิศวะต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้คือเราอยากเป็นวิศวะที่แตกต่างออกไปด้วยคำว่านิยายมันก็จะมีภาพในหัวของแต่ละคนเนาะเราก็ยากที่จะเป็นตามเป๊ะๆในหัวของแต่ละคนอย่างเงี้ยมันก็ยากตรงที่เราไม่สามารถคอนโทรลได้ถามว่ายากไหมส่วนตัวผมมองว่าไม่ยากเท่าไหร่ละกันนะเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่ดื้อแล้วก็แบบคือแบบดื้อกวนทุกคนไปเรื่อยแต่ด้วยความเป็นมารมันก็ต้องแบบอาจจะซอฟต์ลงหรือเบาลงหน่อยใช่ครับไม่ได้โชว์ออกมาเยอะขนาดนั้นเปลี่ยนจากตัวเราที่สูงอยู่แล้วให้ดรอปลงมาหน่อยในความซนนะฮะครับผมมีความยากเพราะเราต้องทำการบ้านเราต้องเรียนรู้ว่าเปอร์เป็นคนยังไงเปอร์เขามาจากไหนเขาเกิดที่ไหนเขาเป็นคนยังไงสิ่งที่ยากคือเราต้องศึกษาตัวละครตัวนี้แต่ว่าพอเราศึกษาเราได้คุยกับเขาเยอะๆแล้วผมว่าก็ไม่ยากหรอกถ้าเราได้แสดงเป็นเขาแล้วผมว่าไม่ยากเลยครับแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายผมดีนะคือตั้งแต่เล่นซีรีส์มาผมว่าหมอกันน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ที่หลายๆคนจะได้เห็นพักในคาแรคเตอร์ใหม่ครับแล้วก็ได้เห็นพักในรูปแบบของหมอกันก็หวังว่าทุกคนจะชอบพักในแบบของหมอกันนะครับไม่ยากครับเพราะว่ารู้สึกว่าตั้มเนี่ยก็คือผมเลยในอีกเวอร์ชันหนึ่งผมก็เลยแบบปรับตัวได้ง่ายมากครับผมรู้สึกว่าไม่ยากครับแต่ว่าตื่นเต้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมรับซีรีส์เรื่องก่อนหน้านี้ก็คือแบบอาจจะไม่ได้แบบใกล้เคียงกับตัวเองแต่ต้นกล้าก็คือแบบใกล้เคียงกับตัวเองเพราะว่าแบบได้อยู่กับเพื่อนได้ใช้คำพูดที่แบบเป็นคำพูดปกติที่แบบเราใช้ในชีวิตประจำวันครับเป็นปีเหมือนกันเนาะเป็นปีเหมือนกันค่ะต้องให้เครดิตกับทีมบทเนาะแล้วก็ทางผู้กำกับด้วยที่ร่วมกันพัฒนานะคะเพราะว่าการเอา2เรื่องมาเล่าพร้อมๆกันเนี่ยมันก็
ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องเอาไทม์ไลน์มาเรียงใหม่ทั้งหมด ใช่ นะคะ ใช่ ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างใช้เวลาไปพอสมควรกับการทำบท แต่ดีนะรู้สึกดีที่มีเวลาในการทำบทนานๆแล้วรู้สึกว่าได้มองเห็นมิติความหลากหลายในแง่มุมของตัวละครมากยิ่งขึ้น ก็สุดท้ายได้บทในเวอร์ชั่นที่เรารู้สึกว่ามันกลมกล่อมพอละพร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันแล้วครับ ในเรื่องที่ท้าทายที่สุด น่าจะเป็นบทของหมอไมล์เพราะว่าน้องอาร์มอ่ะเขาก็ไม่ได้ตัวเล็กนะ แต่พอเล่นเป็นหมอไมล์ตัวแค่เนี้ยนิดเดียวอ่ะก็แบบทำได้ยังไงวะตัวก็ไม่เล็กนะเล่นออกมาตัวแค่เนี้ยรู้สึกว่ามันท้าทายตรงนี้แหละครับว่าเล่นให้ตัวมันเล็กแค่นี้ได้ยังไงซีนที่ยากนะครับก็น่าจะเป็นซีนที่ไมล์รู้เรื่องทั้งหมดในอดีตโดยที่ไนท์ไม่ได้เล่าความเป็นจริงให้ไมล์ฟังซึ่งก็เกิดในบ้านนี่แหละพอไมล์รู้ปุ๊บพี่ของไมล์ก็มัดเนี่ยก็มาต่อยผมมาต่อยมาหาเรื่องแล้วไมล์ก็เศร้าอยู่แล้วกลายเป็นเราต้องโฟกัสทั้งสองอย่างไอ้นี่ก็จะต่อยเราไอ้นี่จะทิ้งเราไปเราต้องโฟกัสยังไงดีพอมันแบ่งโฟกัสไม่ได้นะครับมันค่อนข้างยากในการที่แบบว่าไอ้นี่ก็รักจะต่อยคืนไอ้นี่ก็พี่ของแฟนกูอีกอะไรอย่างเงี้ยยากมาก บทไหนที่รู้สึกว่าท้าทายสำหรับเราคงเป็นเลิฟซีนแล้วกันครับที่รู้สึกท้าทายเพราะว่าอย่างที่บอกครับทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมเป็นซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกสำหรับตัวผมด้วยดังนั้นฉากเลิฟซีนหรือว่าอะไรมันก็รู้สึกว่าใหม่สำหรับเราเพราะว่าคือพอเรามีพาร์ทเนอร์คู่พาร์ทเนอร์ที่เป็นพี่หลงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใหม่สำหรับเราเลยทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้น บทที่ได้เล่นคู่กับคุณแม่ของเปอร์เองเป็นซีนที่เปอร์ต้องไปคุยกับแม่ว่าแบบว่าขอคบกับกันได้ไหมเพราะว่าคือผมต้องบอกก่อนว่าแม่เปอร์เนี่ยเขาไม่ยอมรับในเรื่องทางเพศเราก็ต้องไปขอร้องแม่ทั้งที่แบบว่าแม่ก็ไม่เคยฟังเราเลยอะไรเงี้ยเราก็ได้คุยกับคุณแม่ผมว่าก็เป็นบทที่แบบว่ามันเป็นบทที่น่าดูแล้วก็เป็นซีนอารมณ์ที่น่าติดตาม พี่ภรรยาถ้าลูกฉันเป็นอะไรไปนะฉันจะไม่ปล่อยย้อยแน่พี่ สำหรับบทที่ท้าทายสำหรับหมอกันมากที่สุดผมว่าน่าจะเป็นบทที่เล่นกับแม่ของเปอร์ครับเพราะว่าเป็นบทที่ผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยก็เหมือนเราอยากปกป้องคนที่เรารักอะครับแล้วเราก็อยากสู้กับความรักที่เรารู้สึกว่าเราจะพยายามเพื่อเราจะทำทุกอย่างไม่ว่าจะมีอะไรมาขวางเราก็จะเขาเรียกว่าชนะใจใครสักคนหนึ่งนั่นก็คือแม่ของเปอร์เองครับเป็นบทที่ผมจะต้องมีหลายความรู้สึกเลยครับความรู้สึกที่ต้องสู้กับแม่เปอร์ความรู้สึกที่ต้องรักเปอร์มากๆความรู้สึกที่ผมจะต้องยอมเจ็บหรือว่ายอมโดนอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อคนที่เรารักครับก็เป็นซีนที่ผมชอบมากๆก็ฝากทุกคนติดตามซีนนี้ด้วยครับผมว่าเป็นบทที่ผมกับต้นกล้าเนี่ยวิ่งออกมาตามหาไมล์แล้วคือซีนนั้นอ่ะมันเป็นซีนที่แบบไมล์ก็ต้องหาต้นกล้าก็หัวเสียมันก็เลยแบบกลายเป็นว่าผมต้องโฟกัสคนตรงหน้าก่อนผมว่าซีนนั้นมันมีหลายอารมณ์มากครับอยากให้ทุกคนไปติดตามซีนนั้นครับ